In this video, I'm going to show you a simple way to understand Thai vocabulary using patterns. By adding keywords at the beginning or the end of a word, you can change its meaning. Instead of memorizing words one by one, you will start to see how Thai words are built. And once you understand the pattern, you can start guessing the meaning of new words much more easily. Let's start with front word patterns. กลาง กลาง The word กลาง generally means in the middle or in the center of something. You can use it with places, time, or even situations. When you put กลาง in front of another word, it changes the meaning to in the middle of that thing or surrounded by that thing, which makes new vocabulary much easier to understand. For example, วัน วัน กลางวัน กลางวัน คืน คืน กลางคืน กลางคืน ดึก ดึก กลางดึก กลางดึก แจ้ง แจ้ง กลางแจ้ง กลางแจ้ง ป่า ป่า กลางป่า กลางป่า เขา เขา กลางเขา กลางเขา ทะเล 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 กลางทะเล กลางทะเล สนาม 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 กลางสนาม กลางสนาม ปี ปี กลางปี กลางปี คน คน กลางคน กลางคน Next is ชาว ชาว This word is used to talk about a group of people who share something in common, like where they are from, their lifestyle, or their job. When you put ชาว in front of another word, it means people of that group or people connected to that thing. For example, ไทย ไทย ชาวไทย ชาวไทย ต่างชาติ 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 ชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติ บ้าน บ้าน ชาวบ้าน ชาวบ้าน เกาะ เกาะ ชาวเกาะ ชาวเกาะ เขา เขา ชาวเขา ชาวเขา นา นา ชาวนา ชาวนา ประมง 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 ชาวประมง ชาวประมง สวน สวน ชาวสวน ชาวสวน Next is เครื่อง เครื่อง This word is used to talk about things, tools, machines, or equipment, and it can also group things into the same category. When you put เครื่อง in front of another word, it usually turns that word into a type of thing
related to that idea or purpose. For example, บิน บิน เครื่องบิน เครื่องบิน ยนต์ ยนต์ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ ซักผ้า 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 เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า ดนตรี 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 เครื่องดนตรี เครื่องดนตรี ครัว ครัว เครื่องครัว เครื่องครัว ดื่ม ดื่ม เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม เงิน เงิน เครื่องเงิน เครื่องเงิน แบบ แบบ เครื่องแบบ เครื่องแบบ แต่งกาย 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 เครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกาย ประดับ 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 เครื่องประดับ เครื่องประดับ Now let's move on to ending word patterns. กัน กัน The word กัน is used to show actions that are done together or to each other. When you put it at the end, it creates a sense of interaction or doing something together. For example, ด้วย ด้วย ด้วยกัน ด้วยกัน เหมือน เหมือน เหมือนกัน เหมือนกัน พร้อม พร้อม พร้อมกัน พร้อมกัน นัด นัด นัดกัน นัดกัน คุย คุย คุยกัน คุยกัน ชอบ ชอบ ชอบกัน ชอบกัน รัก รัก รักกัน รักกัน เข้าใจ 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 เข้าใจกัน เข้าใจกัน ไป ไป ไปกัน ไปกัน ทะเลาะ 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 ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน Next is you, you. These words show that something is still happening or ongoing. For example, ที่ ที่ ที่อยู่ ที่อยู่ ยัง ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ ทำ ทำ ทำอยู่ ทำอยู่ กิน กิน กินอยู่ กินอยู่ รอ รอ รออยู่ รออยู่ นั่ง นั่ง นั่งอยู่
นั่งอยู่ นอน นอน นอนอยู่ นอนอยู่ ยืน ยืน ยืนอยู่ ยืนอยู่ เดิน เดิน เดินอยู่ เดินอยู่ วิ่ง วิ่ง วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ อาบน้ำ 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 อาบน้ำอยู่ อาบน้ำอยู่ finally ได้ ได้ and ไม่ได้ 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 The word ได้ shows ability or possibility meaning something can be done. On the other hand ไม่ได้ is the negative form. It means something cannot be done or that someone is not able to do it. This pair is very useful because once you understand ได้ you can easily make it negative just by adding ไม่ไม่ For example ทำ ทำ ทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ ทำได้ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ พูด พูด พูดได้ไหม พูดได้ไหม พูดได้ พูดได้ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ ร้องเพลง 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 ร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงได้ไหม ร้องได้ ร้องได้ ร้องไม่ได้ ร้องไม่ได้ ขับรถ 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 ขับรถได้ไหม ขับรถได้ไหม ขับได้ ขับได้ ขับไม่ได้ ขับไม่ได้ ไป ไป ไปได้ไหม ไปได้ไหม ไปได้ ไปได้ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เข้า เข้า เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม เข้าได้ เข้าได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ผ่าน ผ่าน ผ่านได้ไหม ผ่านได้ไหม ผ่านได้ ผ่านได้ ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้ กิน กิน กินได้ไหม กินได้ไหม กินได้ กินได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้ ใช้ ใช้ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ จอง จอง จองได้ไหม จองได้ไหม จองได้ จองได้ จองไม่ได้ จองไม่ได้ รับ รับ รับได้ไหม รับได้ไหม รับได้ รับได้ รับไม่ได้ รับไม่ได้ And that's how Thai word patterns work. Once you start recognizing these patterns, you don't have to memorize every word anymore.
you will be able to understand and build new words much more naturally. If you enjoyed this lesson, don't forget to like and share, and I will see you in the next video. แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ